คุณรู้หรือไม่ว่าทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นอัจฉริยะในด้านใดด้านหนึ่งประดุจเพชรในตมที่ยังไม่ผ่านการเจรไนและการจะเป็นยอดฝีมือให้ได้นั้นแน่นอนว่าต้องต่อยอดจากจุดแข็งที่คุณมีอยู่ด้วยความเป็นตัวของตัวเองเรียนรู้ค้นหาเพชรในตมที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณและจงเจรไนให้เจิดจรัสอย่างเต็มที่ในมองคนออกบอกคนได้และใช้คนเป็นโชค ย่อมเข้าข้างคนกล้าเสมอ คุณจะได้พบว่าวิถีของผู้ชนะนั้นเป็นเช่นไรบ้าง ย่อมต้องมีจังหวะที่ส่องประกาย ปล่อยของใช้แสงประดุจการขับรถที่ต้องรู้จังหวะเร็วช้าหนักเบา และในบางครั้งนั้นอย่าเพิ่งไปอิจฉาสิ่งที่ผู้อื่นมี เพราะบางทีเราอาจมีดียิ่งกว่าเพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยของ และรู้จักประเมินสถานการณ์เพื่อจะได้วางกลยุทธ์ในการรับมือ เพราะการประเมินสถานการณ์ก็คือการวิเคราะห์คน ให้มองว่าเขาจะเป็นอะไรได้บ้างในภายหน้ามิใช่มองแค่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน รู้หรือไม่ในช่วงจังหวะชีวิตคนเรานั้นย่อมมีทั้งขาขึ้นขาลง ไม่มีใครเป็นดาวค้างฟ้าตลอด ด้วยเหตุนี้ คนจริงเขาวัดกันตอนที่ขาลง ใครล้มแล้วลุกได้ไวกว่ากัน มิใช่วัดกันตอนที่ขาขึ้น และเพราะเหตุใด เมื่อเห็นอนิจจัง เมื่อผิดหวังจึงขำได้ และในบางครั้งหัวเราะทีหลังดังกว่าเสมอ เปิดโลกสัญชาตญาณเบื้องลึกของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตจนถึงแก่นกระดูกดำว่า พฤติกรรม สมองต่างๆ รวมถึงท่าทีว่ามีเช่นไรบ้าง เพื่อที่จะได้มีทางหนีทางไล่ ยังไงก็ไม่จนมุม ดังที่เสือมันหมอบ จงอย่าคิดว่ามันหลับเสมอไป ทำไมความอดทนจึงเป็นเพื่อนของสติปัญญา และทำไมความอดทนมีขีดจำกัด หากว่าอดทนมากๆย่อมเก็บกดมากๆ อย่าลืมว่าสุขภาพจิตของคุณนั้นสำคัญกว่าความรู้สึกของผู้อื่น แน่นอนว่าความอดทนแบบแตกฉานฉบับสุมาอี้ผู้ชนะแห่งสามก๊กได้รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว หากว่าความอดทนเปรียบเสมือนน้ำที่ไหลอ้อมคดเคี้ยวสิ่งกีดขวาง หากว่าน้ำที่อ่อนนั้นก็พร้อมแปลสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่พัดทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าเช่นกันเมื่อจำเป็น คุณจะพบกับทักษะพลังเงียบเฉียบขาดนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเพราะในบางครั้งการด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดีมิต่างจากคนตาบอดคนเราเรียนรู้ที่จะใช้เวลาพูดเพียงไม่กี่ปีหากแต่เรียนรู้ที่จะเงียบให้ใช้เวลามากกว่า10ปีและทักษะการพูดให้เข้าใจง่ายแต่นำไปใช้ได้จริงเป็นเช่นไรเพราะบางครั้ง ผู้ชนะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดเสมอไป หากแต่ผู้ชนะเขาสามารถทำให้คนที่เก่งและไม่เก่งไปพร้อมๆกันได้ และสามารถสร้างพลังทีมอันมหาศาลขึ้นมาได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนเขียนโดยคุณกรันพลโตนอกเจ้าของเพจหนุ่มหน้าหนากับม้า8ตัวไม่มีสิ่งใดช่วยให้คุณได้เปรียบผู้อื่นเท่ากับอารมณ์ที่นิ่งสงบในทุกสถานการณ์ในประวัติศาสตร์หลายๆคนอาจจะเป็นยอดฝีมือหากแต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกัน ที่บรรดายอดฝีมือล้วนแต่ต้องดับอนาคตเพราะอารมณ์ของตนเอง EQ คือความฉลาดทางอารมณ์ IQ คือความฉลาดทางด้านสติปัญญา PQ คือความฉลาดทางด้านร่างกาย SQ คือความฉลาดทางด้านทัศนคติ หากว่าความฉลาดทั้ง4ด้านสัมพันธ์กัน มันจะทำให้เอาชนะทุกสิ่งได้ การเคลื่อนไหวมาก่อนอารมณ์เสมอ โดยปกติแล้ว คนเราจะยิ้มได้ก็ต่อเมื่อรู้สึกมีความสุข แต่โจโฉมักจะยิ้มเสมอเวลาเกิดวิกฤต เขายิ้มได้แม้ในเวลาที่แพ้ศึกสงคราม สมองของคนเรารองรับอารมณ์ได้ทีละชนิดเท่านั้นคือไม่บวกก็ลบ หนทางแห่งความสุขคือต้องขับไล่พลังลบออกไป การยิ้มก่อนพูด แม้ว่าจะโกรธมันจะทำให้โทสะคลายลงได้ แม้โจโฉจะมีนิสัยขี้เล่น ชอบยิ้มและพูดทีเล่นทีจริงเสมอ หากแต่ไม่มีวินาทีไหนเลย ที่สายตาของเขาจะไม่สังเกตท่าทีของคู่สนทนา การเลือกที่จะยิ้มในเวลาที่ผิดหวังหรือเสียใจ
การเลือกที่จะหัวเราะเพื่อให้โทสะคลายลงและการเลือกที่จะเงียบมากกว่าการโต้แย้งที่ไร้ผลประโยชน์สามารถตัดสินอนาคตของคุณได้เพราะความฉลาดทางสติปัญญานั้นจะมาควบคู่กับความฉลาดทางอารมณ์เสมอผู้ที่แตกฉานเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนถึงขั้นอัจฉริยะมักจะคิดคำพูดหรือว่าคำคมที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงเสมอดังคำพูดของสุมาอี้ที่ว่าสู้ได้สู้สู้ไม่ได้ตั้งรับตั้งรับไม่ได้ถอยถอยไม่ได้ก็อ่อนน้อมอ่อนน้อมไม่ได้ก็หนีแค่คำพูดง่ายๆนี้ทำให้สุมาอี้ไม่ต้องเหนื่อยมากเมื่อครั้งทำศึกกับขงเบ้งเพราะบรรดาแม่ทัพและนายกองต่างก็รู้ทันทีว่าเมื่อเจอสถานการณ์เช่นนี้ควรจะทำเช่นไรเมื่อเจอขงเบ้งพวกเขาจะตั้งรับเพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้พวกเขาจะรอคอยจังหวะไม่ใช่ดันทุรังสู้ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้สุมาอี้ตั้งรับจนได้รับชัยชนะเกมการแข่งขันที่กติกาไม่ชัดเจนนั้นผู้ที่อยู่รอดผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นถึงจะชนะในสามก๊กนั้นผู้ชนะตัวจริงคือสุมาอี้หนึ่งในสุดยอดวิชาของสุมาอี้ก็คือความอดทนศาสตร์แห่งความอดทนของสุมาอี้คืออดทนต่อตัวเองและอดทนต่อผู้อื่นการอดทนต่อเรื่องของตนเองนั้นเปรียบเสมือนน้ำที่มันไหลลงสู่ที่ต่ำไหลอ้อมสิ่งกีดขวางและปรับตัวเข้ากับทุกๆสภาวะการเพราะความอดทนนั้นคือเพื่อนของสติปัญญาการอดทนต่อเรื่องคนอื่นนั้นคือถึงคราวที่ผู้อื่นต้องอดทนบ้างแล้วเปรียบเสมือนน้ำที่แปลเปลี่ยนสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่จะพัดถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้าเมื่อถึงคราวจำเป็นความอดทนทั้งสองแบบต้องปรับใช้ให้ดีและสมดุลเมื่ออดทนได้สติปัญญาย่อมเกิดรู้เท่าทันอีกฝ่ายมองขาดและไม่เล่นตามเกมที่อีกฝ่ายกำหนดในช่วงปลายสามก๊กสุมาอี้โดนลอยแพทางการเมืองโจซองและตระกูลโจกุมอำนาจเต็มที่สุมาอี้ใช้ความอดทนต่อตัวเองก่อนเพื่อเอาตัวรอดเมื่อถึงเวลาและสถานการณ์เปลี่ยนก็ถึงคราวที่โจซองต้องอดทนบ้างสุมาอี้เลือกใช้ทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอดดูดน้ำไหลเลี้ยวอ้อมสิ่งกีดขวางจากนั้นก็แปลสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิพัดปรปักษ์อย่างโจซองและตระกูลให้ราบคาบเป็นหน้ากลองได้สุมาอี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องจังหวะและเวลาจึงมักใช้จังหวะเวลาให้เกิดประโยชน์กับตนมากที่สุดได้เสมอเมื่อครั้งปราบกบฏเบ้งตัดสุมาอี้มีกำลังมากแต่มีเสบียงน้อยจึงตัดสินใจลงมืออย่างรวดเร็วเขาเร่งเดินทัพทั้งวันทั้งคืนจนถึงเมืองหลวงอีกฝ่ายจากนั้นก็โจมตีอย่างรวดเร็วชนิดที่อีกฝ่ายยังไม่ทันตั้งตัวเมื่อครั้งปราบกบฏซุนเอียนสุมาอี้มีกำลังน้อยแต่มีเสบียงมากการรบครั้งนี้ยิ่งช้าเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีเพราะฝ่ายกบฏมีกำลังมากแต่มีเสบียงน้อยเมื่อเสบียงหมดบรรดาทหารฝ่ายกบฏต่างคิดปันใจทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในที่สุดสุมาอี้ก็เอาชนะกบฏซุนเอียนได้เวลาย่อมสร้างความเปลี่ยนแปลงผู้ที่ชำนาญย่อมคว้าประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ยากเรื่องไหนรอคอยได้ก็รอถ้าได้มากกว่าเรื่องไหนที่เร่งได้ก็เร่งถ้าได้มากกว่าหากแต่จะลงมือก็ต้องประเมินความเสี่ยงผลเสียและผลได้ก่อนเสมอการค้นพบเพชรในตมมองคนออกบอกคนได้และใช้คนเป็นของสุมาอี้นั้นสามารถทำให้เด็กกำพร้าและผู้ติดอ่างกลายเป็นยอดฝีมือที่ทำให้เล่าเซียนล่มสลายได้หลังจากสุมาอี้ได้พูดคุยกับเตงงายทำให้เขารู้ว่าเตงงายมีความรู้เรื่องภูมิประเทศและการทหารจึงเริ่มให้โอกาสเตงงายมาทำงานด้วยเตงงายพิสูจน์ฝีมือตัวเองได้เป็นอย่างดีจนสุมาอี้ยอมรับโดยจุดแข็งของเตงงายที่ชอบศึกษาแผนที่ภูมิประเทศตั้งแต่เด็กๆสุมาอี้ต่อยอดจุดแข็งของเตงงายจนสามารถพิจารณาภูมิประเทศได้ง่ายๆดุจมองเส้นลายมือของตัวเองแต่งานสามารถใช้แผนพิสดารยกทัพผ่าช่องเขาอิมเป๋งด้วยระยะทางกว่า700ลี้ไปบุกตีเมืองหลวงของจกก๊กไว้ได้โดยเหตุนี้จกก๊กที่ก่อตั้งโดยเล่าปี่สืบทอดมาจนถึงเล่าเซียนจึงล่มสลายโดยฝีมือของเตงงายเด็กปั้นของสุมาอี้การรู้จักมองแววคนให้ออก
และนำมาใช้ให้ถูกจุดคือจุดแข็งของสุมาอี้พูดให้ฟังดังแค่หูทำให้ดูรู้ถึงใจผู้นำจะต้องประกอบด้วยปัญญาเมตตากล้าหาญเข้มงวดและน่าเชื่อถือคงเบงเอาชนะใจกวนอูและเตียวหุยได้ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดเมื่อคงเบ้งในวัย27 ปีลงจากเขาโงลังกงมาทำงานกับพระเจ้าอาเล่าปีในวัย46 ปีเล่าปีประคบประหงมคงเบ้งดุจไข่ในหินแต่บรรดาผู้ติดตามเล่าปีมาตั้งแต่ยุคสร้างตัวแรกๆล้วนไม่พอใจคงเบ้งโดยเฉพาะกวนอูและเตียวหุยคงเบ้งไม่สนใจใครจะว่าอะไรก็ช่างมันเขาได้แต่วางเฉยและเลือกที่จะชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูดเพราะเล่าปีเชื่อมั่นในตัวคงเบ้งอย่างเต็มที่จึงทำให้คงเบ้งทุ่มเทใช้สติปัญญาสร้างผลงานอย่างสุดความสามารถที่ผ่านมาเล่าปีวิ่งหนีโจโฉมาตลอดหากแต่วันนี้แต่ละย่างก้าวของเขามีคงเบ้งมาช่วยรบแล้วเมื่อคงเบ้งทราบข่าวว่าโจโฉให้แฮหัวตุ้นยอดขุนพลนำทหารม้ามากกว่า100,000 คนหมายจะถล่มเล่าปีให้ราบเป็นหน้ากลองคงเบ้งเลือกใช้กลยุทธ์เลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าศึกครั้งนี้จะต้องเลี่ยงแข็งตีอ่อนเขาออกไปลาดตระเวนภูมิประเทศหาข่าวการศึกให้มากที่สุดเพื่อหาจุดที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้จากนั้นก็วางแผนและสั่งการคงเบ้งกำชับทุกคนอย่างหนักว่าจะต้องเคร่งครัดในคำสั่งและห้ามฝ่าฝืนแม้แต่นิดเดียวแห่หัวตุ้นแม่ทัพของโจโฉนำทหารมาเคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วและประมาทจึงทำให้พ่ายแพ้ต่อแผนการที่คงเบ้งได้วางเอาไว้เล่าปีได้รับชัยชนะในศึกยกแรกอย่างงดงามทั้งที่มีกำลังน้อยกว่าอีกฝ่ายถึง10 ส่วนหลังจากนั้นทุกคนในกองทัพของเล่าปีก็เชื่อถือและศรัทธาในตัวคงเบ้งยอมสวามิภักดิ์ต่อคงเบ้งทั้งกายและใจการเอาชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูดสามารถหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์และสามารถอธิบายตัวตนให้คนที่ตัดสินคุณไปแล้วได้ผู้มีปัญญาแสวงหาจุดร่วมผู้ไร้ปัญญาแสวงหาจุดต่างผู้ที่มีจิตเมตตาและมีไมตรีจิตต่อผู้อื่นนั้นนอกจากจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีแล้วยังทำให้ตัวเองรู้สึกดีด้วยผู้ที่มีจิตอิจฉาริษยานอกจากทำร้ายผู้อื่นแล้วยังทำลายตัวเองด้วยดังนั้นอย่าอิจฉาใครและอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเพราะในช่วงเวลาหนึ่งของคนเรานั้นต่างมีทั้งขาขึ้นและขาลงจึงไม่ควรไปอิจฉาสิ่งที่คนอื่นมีเพราะว่าเราอาจมีดีกว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เป็นขาขึ้นของเราเทคนิคของสมาอี้ในการอยู่ร่วมกับโจโฉคือพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นถ้าจำเป็นจะต้องพูดต้องดูท่าทีสีหน้าและแววตาของอีกฝ่ายแล้วจึงพูดเท่าที่จำเป็นเพราะการพูดเยอะย่อมมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะการด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดีก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาบอดเอียวซิ่วหนึ่งในผู้มากความรู้หากแต่ขาดปัญญาในการแยกแยะว่าเวลาไหนจำเป็นต้องพูดและเวลาไหนไม่จำเป็นต้องพูดเอียวซิ่วยังเป็นคนชอบพูดอวดฉลาดหักหน้าโจโฉบ่อยๆเมื่อครั้งไปทำศึกแย่งชิงเมืองกับเล่าปีโจโฉได้บอกรหัสลับยามค่ำคืนว่าขาไก่แต่ยังไม่ได้สั่งการอะไรต่อเอียวซิวก็ดำพูดไปทำนองว่าโจโฉบอกเป็นในๆว่าให้ถอยทัพทำให้บรรดาแม่ทัพนายกองเก็บข้าวของทันทีเมื่อโจโฉมาเห็นเข้าจึงไต่ถามต้นสายปลายเหตุได้ความว่าเอียวซิ่วเป็นคนบอกจึงสั่งให้ประหารเอียวซิ่วเนื่องจากสร้างความปั่นป่วนในกองทัพคนเรามีอิสรภาพในการพูดทุกคนแต่ก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะมีอิสรภาพและมีชีวิตอยู่หลังการพูดด้วยเหตุนี้จึงต้องให้ความสำคัญกับการพูดถ้าจะให้ดีควรพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นและควรฟังมากกว่าพูดรู้หมดแต่เงียบรู้อีกเพียบแต่ไม่พูดหลายๆสภาวะการรู้แต่ไม่พูดไม่ถามก็ไม่ตอบพูดไปส่องไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเหนือกว่ามันสมองที่ปราดเปรื่องคือต้องรู้จักกาลเทศะเพราะบ่อยครั้งที่ปลาหมอมักตายเพราะปากหานเฟยจือก
กุนซือของฮ่องเต้เคยกล่าวไว้ว่าเมื่อคุณไปในที่แปลกใหม่ที่แตกต่างระหว่างจุดยืนส่วนตัวและค่านิยมส่วนรวมให้เลือกอย่างหลังมันจะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์กาเซียงผู้ที่เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์เขาคือผู้ที่อยู่เป็นของจริงไม่ว่าจะเปลี่ยนเจ้านายกี่รอบเขาก็อยู่ได้เพราะเขาไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น อะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง อะไรที่ใช่ก็ไปต่อ สิ่งเดียวที่เขายึดติดคือการมีชีวิตอยู่ และยอดกลยุทธ์ของเขาก็คือการเอาตัวรอด ในยามที่โจโฉกำลังลังเลสงสัยเรื่องการแต่งตั้งทายาทในใจเขาคิดจะแต่งตั้งโจสิทธิ์ลูกคนเล็กขึ้นเป็นทายาทแทนที่จะเป็นโจผีพี่คนโต เขาจึงได้เอ่ยถามกาเซียงว่าควรจะแต่งตั้งใครเป็นทายาทดี กาเซียงรู้เท่าทันความคิดของโจโฉจึงเลือกที่จะเงียบ โจโฉจึงเอ่ยออกไปอีกว่าไม่ได้ยินที่ถามหรือว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ กาเซียงจึงตอบออกไปว่าข้ากำลังคิดเรื่องที่อ้วนเซี่ยวและเล่าเปียวแต่งตั้งลูกคนรองเป็นทายาทแทนลูกคนโตจนทำให้พี่น้องทะเลาะกันและทำให้ทั้งสองตระกูลล้มหายตายจากไปโจโฉได้ฟังแล้วหัวเราะร่าและรู้ทันทีว่าจำเป็นต้องแต่งตั้งโจผีลูกคนโตขึ้นเป็นทายาทของตัวเองตามจิตวิทยาของคาร์ลกุสตาฟจุงมนุษย์เรากลัวการสูญเสียมากกว่าการได้มาตามตำราพิชัยสงครามซุนวูต้องประเมินความเสี่ยงผลเสียและผลได้เป็นสิ่งที่ทำให้กาเซียงเลือกที่จะเงียบเพราะถ้าตอบออกไปว่าเลือกโจผีก็ต้องผิดใจกับโจซิดและถ้าเลือกตอบออกไปว่าโจซิดก็จะต้องผิดใจกับโจผีกาเซียงรู้หมดแต่เลือกที่จะเงียบเขาเลือกตอบแบบยิงตรงเป้าแบบให้อีกฝ่ายคิดได้เองดีกว่าผู้ฉลาดจะรู้เท่าทันว่าตนสามารถแสดงพฤติกรรมและทัศนคติให้อยู่ในกรอบจารีตประเพณีแม้ว่าจะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตามโจโฉในช่วงขาลงพ่ายแพ้ในยุทธการเซ็กเพ็กแตกทัพเรือเขาคือผู้นำที่ล้มแล้วลุกได้ไวมากถึงมากที่สุดและตลอดชีวิตของเขาล้มแล้วล้มอีกแต่เขาก็กลับมาได้ทุกครั้งไม่ว่าโจโฉจะรบแพ้หรือชนะเขาจะกล่าวขอบคุณฟ้าดินทุกครั้งเมื่อรู้สึกขอบคุณไม่ว่าเรื่องจะแย่แค่ไหนจิตใต้สำนึกจะมองหาข้อดีจากสถานการณ์นั้นๆได้เสมอในครั้งที่โจโฉพ่ายแพ้ศึกใหญ่และหนีตายแทบเอาตัวไม่รอดการกล่าวขอบคุณฟ้าดินของเขาทำให้บรรดาลูกน้องต่างงงงวยโจโฉบอกกับบรรดาลูกน้องว่าที่เขากล่าวขอบคุณฟ้าดินเพราะตอนนี้เขามีลูกน้องผู้ติดตามหนีมาด้วยตั้งหลายคนต่างจากตอนที่หนีตังโต๊ะซึ่งตอนนั้นเขาหนีมาแค่คนเดียวการมีผู้หนีตามมาด้วยหลักสิบกว่าคนย่อมมีคนหุงหาอาหารให้เฝ้าระวังป้องกันให้ดีกว่าครั้งก่อนที่ควบม้าหนีมาแค่คนเดียวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหนีไปที่ไหนไม่มีใครคอยระวังป้องกันให้และไม่รู้ด้วยว่าจะเอาอาหารจากที่ไหนกินการขอบคุณฟ้าดินทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขายังมีดีอีกหลายๆด้านและพร้อมจะกลับมาผงาดได้อีกครั้งเมื่อโจโฉเจอกับเรื่องไม่สบอารมณ์เขามักจะขำหรือหัวเราะออกมาได้เสมอเขาเคยศึกษาตำรายิ้มโบราณของจีนจนแตกฉานมันทำให้เขารู้ว่าการจมดิ่งกับอารมณ์ลบจะทำให้ยากที่จะลุกขึ้นใหม่ได้เขาจึงต้องขับไล่อารมณ์ลบด้วยการยิ้มหรือหัวเราะออกมาในยามที่พ่ายแพ้และไม่สบอารมณ์ความผิดหวังและอารมณ์เสียมันจะบดบังสติปัญญาจนทำให้มองข้ามที่จะเรียนรู้จากบทเรียนนั้นๆจงใช้การขอบคุณในทุกๆสถานการณ์แบบที่โจโฉขอบคุณฟ้าดินจงใช้การยิ้มสู้ในทุกๆสถานการณ์แบบที่โจโฉใช้สุมาอี้กล่าวว่าคนโง่มักตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดคนฉลาดมักจะแพ้ทางคนฉลาดแกล้งโง่ไม่มีใครชอบความรู้สึกว่าตัวเองโง่กว่าคนอื่นไม่ว่าผู้ชายที่ต้องเบ่งอวดความสามารถกันหรือผู้หญิงที่ปั้นหน้าเข้าหากันคนญี่ปุ่นถือว่าการแกล้งโง่เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งของการมีสติรู้ตัวมันคือการไม่ปล่อยตัวเองให้เข้าสู่โหมดอัตโนมัติที่ตอบสนองด้วยอารมณ์และสัญชาตญาณสมัยจินซีฮ่องเต้ยังเป็นเด็กไม่บรรลุนิติภาวะต้องตกอยู่ใต้เงื้อมือของหลีปู้เว่ยผู้สำเร็จราชการ
หากแต่เขาก็ฉลาดแกล้งโง่เอาตัวรอดมาได้จากภัยการเมืองสุมาอี้โดนลอยแพทางการเมืองพักราชการอยู่บ้านโจซองผู้คุมอำนาจในมือคิดอย่างเชิงจึงส่งลูกน้องไปเยี่ยมสุมาอี้ที่บ้านเพื่อสืบข่าวสุมาอี้รู้ทันจึงจัดฉากเล่นละครป่วยใกล้ตายเพื่อตบตาโจซองเมื่อโจซองวางใจเชื่อว่าสุมาอี้ป่วยจริงจึงยกกำลังออกไปนอกเมืองจากนั้นก็ถูกสุมาอี้ลุกขึ้นมาทำการยึดอำนาจล้มโต๊ะพลิกกระดานและได้รับชัยชนะการแกล้งโง่รับฟังดีกว่าการอวดฉลาดมัวแต่พูดการแกล้งโง่นอบน้อมถ่อมตนดีกว่าการหยิ่งพยองการแกล้งโง่ถามไถ่ล้วงข้อมูลดีกว่าการอวดฉลาดพล่ามน้ำไหลแกล้งโง่ไม่เลอะคือหนึ่งใน36กลยุทธ์จีนโบราณในยามที่สถานการณ์ไม่เป็นผลดีพึงสงบปากสงบคำไว้นิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวดูดซ่อนตัวในบาดาลชั้น9เมื่อฟ้าเปิดสถานการณ์เป็นใจจึงเข้าจู่โจมคู่ต่อสู้โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันระวังดังอัศนียบาทฟาดลงมาจากสวรรค์ชั้น9การปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่จะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับความชัดเจนของเป้าหมายยิ่งเป้าหมายคุณชัดเจนมากเท่าไหร่การปฏิเสธก็จะชัดและง่ายมากขึ้นเท่านั้นในเวลานั้นคงเบ้งซุ่มตัวอ่านหนังสืออยู่บ้านเขาอ่านหนังสือจนแตกฉานในหลายวิชาจึงเฝ้ารอโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์และแสดงผลงานอย่างเต็มที่ในเวลานั้นผู้ที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจคับฟ้าคือโจโฉแต่ทว่าคนที่คงเบ้งเลือกไปทำงานด้วยคือเล่าปีที่คงเบ้งไม่ไปอยู่กับโจโฉและปฏิเสธเล่าเปียวกับซุนกวนนั้นก็เพราะเขารู้ดีว่าถ้าไปอยู่กับโจโฉจะไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างสูงสุดเพราะเรื่องการนำทัพโจโฉมักจะนำทัพด้วยตนเองเสมอมันเป็นการปิดโอกาสตัวเองแถมยังต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของบรรดาที่ปรึกษามากปัญญาของโจโฉอีกด้วยเหตุนี้คงเบ้งจึงปฏิเสธไม่ไปทำงานกับโจโฉเล่าเปียวเองแม้จะเป็นผู้อุปการะตระกูลของคงเบ้งมาตลอดแต่เล่าเปียวยังแก้ไขปัญหาภายในของตนเองไม่ได้เลยถ้าคงเบ้งไปทำงานด้วยจะฝากความหวังอะไรได้เขาจึงปฏิเสธไปถ้าคงเบ้งไปทำงานกับซุนกวนก็ต้องตกอยู่ใต้ร่วมเงาของเตียวหุยและจิวยี่การจะใช้ความรู้ที่มีอยู่สร้างผลงานคงเป็นเรื่องยากหากว่าก้าวหน้ามากเกินไปก็จะข้ามหน้าข้ามตาบรรดาข้าเก่าเต่าเลี้ยงยังไงก็ต้องถูกสกัดดาวรุ่งอยู่ดีจึงตัดสินใจไม่ไปอยู่กับซุนกวนและที่คงเบ้งตัดสินใจไปอยู่กับเล่าปีก็เพราะว่าเล่าปีให้ความไว้วางใจและมอบอำนาจให้เขาอย่างสูงสุดเขารู้ดีว่าตัวเองจะได้สร้างสรรค์ผลงานด้วยสติปัญญาอย่างถึงที่สุดผู้มีปัญญาและอัจฉริยะจะรู้ว่าตัวเองไม่ต้องการอะไรจึงมีศิลปะในการตอบรับและปฏิเสธความอ่อนน้อมถ่อมตนคือเวทมนต์สู่ความสำเร็จการมีเมตตาและไมตรีจิตต่อกันมันสบายใจกว่าการคิดเอาชนะกันเป็นไหนๆการมีเมตตาและไมตรีจิตต่อกันทำให้เรามีภูมิต้านทานที่เพิ่มขึ้นเล่าปีหนีตายจากการลอบสังหารของซัวมอผู้กุมอำนาจแคว้นเกงจิ๋วการหนีตายครั้งนั้นทำให้เขาได้พบกับสุมาเต็กโชถ้าหากวันนั้นเล่าปีวางกล้ามว่าตัวเองคือพระเจ้าอาเล่าปีก็ไม่อาจรู้ได้ว่าสุมาเต็กโชจะมีทีท่าเช่นไรหากแต่เล่าปีเป็นผู้มีบุคลิกและอุปนิสัยถ่อมตนอยู่แล้วเมื่อได้พบเจอกันและมีโอกาสได้คุยกันจึงทำให้รู้สึกเป็นมิตรและไว้วางใจต่อกันได้การพบเจอกันในครั้งนี้ถือเป็นครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเล่าปีเลยก็ว่าได้เพราะมันทำให้เล่าปีได้พบกับคงเบ้งที่เป็นลูกศิษย์ของสุมาเต็กโชและสุมาเต็กโชนี่เองที่เป็นคนแนะนำคงเบ้งให้ไปเป็นกุนซือให้เล่าปีภาษิตจีนโบราณกล่าวเอาไว้ว่าอ่อนหยุนพิชิตแข็งกล้าวเรื่องเดียวกันแข็งกล้าวผลลัพธ์ได้อีกแบบเรื่องเดียวกันอ่อนหยุนผลลัพธ์ได้อีกแบบและเรื่องเดียวกันอ่อนหยุนได้ผลลัพธ์ดีกว่าแข็งกล้าว39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนมีดังนี้
1. อารมณ์ของคุณคืออนาคตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจึงควรมีอารมณ์ดีในทุกๆวัน 2. ผู้ชนะคือผู้ที่พูดทุกอย่างได้ด้วยความแตกฉาน ผู้ที่แตกฉานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนถึงขั้นอัจฉริยะจะสามารถอธิบายสิ่งใดให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยง่ายและทำได้จริง 3. ความอดทนจะทำให้คนเหนือคนได้ ใครจะว่าใครจะนินทาเช่นไรมันเป็นธุระของเขา เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คืออดทนให้ได้ เงียบเข้าไว้ และนิ่งสงบเพื่อสยบทุกสิ่ง 4. ผู้มีปัญญาคิดการสิ่งใดย่อมรู้จังหวะเร็วหรือช้า รู้ว่าสิ่งไหนควรทำก่อนทำหลัง เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด 5. ไม่มีใครเก่งทุกเรื่องบนโลกใบนี้ แต่เราทุกคนล้วนมีจุดแข็ง เพียงแต่ว่าจุดแข็งนั้นๆอาจยังไม่ถูกค้นพบ จงค้นหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ แล้วเจรไนมันให้เปล่งประกายอย่างเต็มที่ 6. พูดให้ฟังดังแค่หูทำให้ดูรู้ถึงใจ จงเอาชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูด จงหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์ อย่าเสียเวลาอธิบายตัวตนให้คนที่เขาตัดสินคุณไปแล้ว เพราะมันเสียเวลาเปล่า 7. อย่าเพิ่งอิจฉาสิ่งที่ผู้อื่นมี เพราะบางทีเราอาจมีดียิ่งกว่า เพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยของ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกัน และในช่วงเวลาหนึ่งของคนเรานั้นต่างมีเวลาที่เป็นจุดพีค ขาขึ้นและขาลงที่ต่างช่วงเวลากัน 8. พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็น การด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดี มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนตาบอด ก่อนพูดควรสังเกตให้ดีว่า อีกฝ่ายมีสีหน้า แววตาและท่าทีอย่างไร เพราะแม้ว่าสิ่งที่พูดจะถูกต้อง หากแต่ไม่ถูกกาลเทศะและเป็นการท้าทายอำนาจ อาจทำให้พบจุดจบที่ไม่สวยได้ 9. ยิ่งตอบโจทย์ยิ่งได้รับความไว้ใจ มองในมุมธุรกิจ ยิ่งตอบโจทย์ลูกค้าได้มากเท่าไหร่ยิ่งได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากเท่านั้น มองในมุมของลูกจ้าง ยิ่งคุณแก้ปัญหาและตอบโจทย์ให้องค์การได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีคุณค่าได้มากขึ้นเท่านั้น กลยุทธ์ของโจโฉคือไหวพริบเยี่ยม เปี่ยมลื่นไหล ใส่ใจผู้ใหญ่และรู้ใจตอบโจทย์ 10. อย่าเด่นเกินหน้าเกินตาเจ้านาย ทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย 11. ผู้ฉลาดรู้เท่าทันว่า ตนสามารถแสดงพฤติกรรมและทัศนคติให้มันอยู่ในกรอบจารีตประเพณี แม้ว่าจะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตาม 12. การประเมินสถานการณ์ก็คือการวิเคราะห์คน ให้มองว่าเขาจะเป็นอะไรได้บ้างในภายหน้า มิใช่มองแค่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน 13. คนฉลาดย่อมได้ประโยชน์จากศัตรูของตน มากกว่าประโยชน์ที่คนโง่ได้รับจากมิตรของเขา ความฉลาดในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ดี คือตัวชี้วัดศักยภาพความเป็นผู้นำ 14. คนที่ยิ้มได้ในวันที่ล้ม หัวใจของเขาย่อมไม่ธรรมดา ดังนั้นจงยิ้มวันละนิดจิตจะได้แจ่มใสและได้ไหวพริบเพิ่มด้วย 15. คนจริงเขาวัดกันที่ขาลง มิใช่วัดกันตอนขาขึ้น คนจริงจะไม่ซอยเท้าย่ำอยู่กับที่ แต่คนจริงคือคนที่ล้มแล้วลุกไปต่อได้ 16. ใจแลกใจใช้ไม่ได้กับทุกคน จงระวังมิตรไม่จริงใจให้จงดี ถ้าไม่อยากเสียใจจงอย่าไว้ใจใครนอกจากตนเอง 17. ผู้ชนะรู้ว่าตนชนะจึงลงมือ ผู้แพ้ลงมือแล้วจึงคิดหาชัยชนะ โชคย่อมเข้าข้างคนกล้า หากแต่กล้าหาญต้องประกอบด้วยปัญญากำกับ ต้องประเมินผลได้ผลเสีย ทางหนีทีไล่ เมื่อมั่นใจแล้วจึงลงมือ 18. ถึงกระดูกคนละเบอร์แต่ก็เจอได้ถ้าใจถึง รู้จักเลี่ยงได้เลี่ยง รู้จักเลี่ยงแข็งเพื่อตีอ่อน รู้จักฝึกปือฝีมือ สะสมชั่วโมงบินจนแกล่งวิชาแล้วจะวัดได้ถ้าใจถึง 19. หากคุณสามารถคิดในมุมมองของอีกฝ่าย
และตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้ โลกทั้งใบจะอยู่เคียงข้างคุณ 20. การแพ้อะไรมิน่าเจ็บใจเท่ากับแพ้ภัยตัวเอง ในบางสถานการณ์การรอคอยคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด หากแต่ต้องรอคอยอย่างรู้เท่าทันมิใช่รอคอยไปวันๆแบบกินๆนอนๆ 21. เคล็ดลับของนักการทูตระดับมหาสาริกาลิ้นทองคือ มองหาข้อดีของอีกฝ่ายและพูดในสิ่งที่ดีของอีกฝ่ายเท่านั้น 22. นอนเป็นชีวิตเปลี่ยน คนที่กินนอนเป็นเวลาจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี การนอนคือฐานรากของสุขภาพที่ดี ความสุขง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองคือการนอนหลับให้เพียงพอ 23. อยู่ใกล้ดงเสือใจต้องนิ่ง แกล้งโง่ การล่าเสือของชาวจีนในโบราณ นายพรานมักจะใส่ชุดหนังและจมูกเรียนแบบเสียงหมู เมื่อเสือเห็นก็จะคิดว่าได้อาหารอันโอชะ เมื่อเสือย่องเข้ามาใกล้ๆนายพรานก็จะใช้อาวุธสังหารเสือจนได้รับชัยชนะ จงเป็นคนฉลาดแต่แกล้งโง่ อย่าเป็นคนโง่ที่อวดฉลาด 24. เสือที่มันได้รับน้ำดับกระหายแล้วย่อมหันหลังให้กับบ่อน้ำ เมื่อการพึ่งพิงหมดสิ้นฉันใดมิตรไมตรีก็หมดสิ้นลงฉันนั้น ถ้าอยากให้มิตรไมตรีคงอยู่ตลอดไปก็ต้องมีทักษะที่เป็นความสามารถพิเศษที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้ 25. วิธีที่ง่ายและดีที่สุดในการสร้างโชคให้กับตัวเองคือ การทำให้ผู้อื่นเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขาได้ 26. การจะครองใจคนได้นั้นต้องประกอบด้วย ทาน การให้เงิน ให้รางวัล ให้ความรู้และให้ใจ หากแต่ต้องประเมินว่าจะต้องให้เช่นไร ให้มากไปก็เหลิง ให้น้อยไปอีกฝ่ายก็คิดเล็กคิดน้อย 27. ผู้ที่มองโลกในแง่บวกจะมองเห็นโอกาสจากสภาวะการต่างๆได้เสมอ ขอบคุณคำสั้นๆแต่มีพลังมหาศาลที่จะทำให้เรามองโลกในแง่บวกได้ ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ลองขอบคุณทุกๆสิ่งที่เข้ามา แล้วจะพบว่าโลกอันแสนวุ่นวายและโกลาหลใบนี้ มีเรื่องราวดีๆให้ได้ยิ้มและขอบคุณได้เสมอ 28. ปฏิเสธไม่เป็นชีวิตลำเค็ญแน่นอน บางครั้งชีวิตคนเราอาจรู้สึกทุกข์และเครียด เพราะรู้สึกว่าตัวเองถูกกดดัน และเพราะว่าปฏิเสธใครไม่เป็น ในบางครั้งการตอบตกลงทั้งๆที่ในใจลึกๆคือคำตอบว่าไม่ อาจทำให้เสียสุขภาพจิตได้ อย่าแคร์ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ต้องเลือกแคร์ในสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตจริงๆเท่านั้น ผู้ฉลาดจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ผู้มีปัญญาจะรู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่ต้องการ 29. เมื่อสถานการณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งออกตัวแรง รู้จักเป็นมิตรที่ดีต่อทุกฝ่าย แต่ต้องมีไพ่ตายไว้ในมือ เพื่อรู้หลบเป็นปีกและรู้หลีกเป็นหาง 30. ความเก่งที่อยู่เหนือความเก่งคือ ความเก่งในการดูแลอารมณ์ของตนเอง 31. ถ้าไม่อยากติดกระดุมเม็ดแรกผิด ก็ต้องหมั่นรับคมความคิดบ่อยๆ ด้วยการฟัง พูด อ่าน เขียน และหมั่นสนทนากับผู้รู้อยู่เสมอ เพื่อรับรู้ข้อมูลจากโลกภายนอก เพื่อจะได้มีภูมิต้านทาน 32. มิตรแท้จะอยู่กับเราในยามยาก มิตรแต่ปากยามยากจะหายไป ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องคบแต่กัลยาณมิตรที่ดี 33. โฟกัสคือการจดจ่อ คนที่ประสบความสำเร็จล้วนแต่จดจ่อและต่อเนื่อง จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ จงโฟกัสพลังบวกอย่างจดจ่อและต่อเนื่อง เพราะสมองของมนุษย์รองรับความคิดได้ทีละอย่างเท่านั้น หากคุณโฟกัสพลังบวก ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น 34. อยากได้ต้องกล้าแลก ผู้ที่กล้าแลกย่อมได้รับเสมอ หากอยากเป็นยอดฝีมือในเรื่องใด ต้องมุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องนั้นให้มากกว่า 10,000 ชั่วโมง 35. เอาตัวรอดคือยอดกลยุทธ์ ต้องอยู่ให้เป็น
ต้องแกล้งโง่และต้องพึ่งพาตนเอง 36. ม้าดีต้องพยศคนเก่งๆย่อมมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆหากว่าสามารถปราบพยศได้มิต่างจากได้ยอดอาชาไว้ใช้งานการรู้จักให้เกียรติกันเชื่อมั่นไว้วางใจและจริงใจต่อกันอาจทำให้ม้าพยศตัวนี้ยอมทำงานให้ด้วยใจได้ 37. การยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีคือพลังบวกมันเป็นการเปิดพลังบวกให้เราได้เรียนรู้ข้อดีจากพวกเขา 38. รู้หยุดในเวลาที่ควรหยุดมิได้หมายถึงการมิกล้าเสี่ยงมิได้หมายถึงการไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยหากแต่มันคือการรู้ว่าเมาแล้วไม่ควรขับรถและมันคือการรู้ว่าง่วงแล้วก็ไม่ควรขับรถเหมือนกัน 39. ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นจะปราศจากอ่อนนอกแข็งในมิได้เลยเพราะถ้าอ่อนไปก็จะโดนข่มและถูกเอาเปรียบต้องอ่อนหยุ่นพิชิตแข็งกล้าวประดุจน้ำที่มันไหลคดเคี้ยวตามสภาวะลงสู่ที่ต่ำหากแต่น้ำก็พร้อมที่จะเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งได้เช่นกันถ้าจำเป็นขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ